นี่ค่ะน้ำกะทิคั้นสดๆของเรา อันนี้จะเป็นหัวกะทินะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นหางกะทิที่ผสมน้ำนี่คือคั้นรอบที่2 Hi guys welcome to Alinda Ali channel สไปตุรกีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alinda Ali channel สไปตุรกีนะคะวันนี้เราจะมาทำน้ำกะทิกันนะคะมีดขูดนี้เราจะซื้อมาจากเมืองไทยนะคะก็ลองขูดดูปรากฏว่ามันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ค่ะก็เลยจะเปลี่ยนวิธีนะคะลองเอามาปั่นดูมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงกระเด็นไปทุกที่เลยค่ะ
Thank you for watching. Please support me by subscribe so you can see what I'm gonna show you next. นี่ค่ะน้ำกะทิคั้นสดๆของเราอันนี้จะเป็นหัวกะทินะคะส่วนอันนี้จะเป็นหางกะทิที่ผสมน้ำคือคั้นรอบที่2อันขาวๆนี่จะเป็นมันนะคะไม่ใช่เศษจะเป็นมันขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ